ในที่สุดน้องฮิโรโนะก็เข้าช็อปแล้วจ้าเริ่มจากนกชักกี้น่ากลัวมากๆถ้ามาฮาโลวีนก็คือตั้งหน้าบ้านแน่นอนกระติกน้ำของเธอนั้นเล่นใหญ่มากๆและใช่ค่ะในที่สุดที่หลายคนรอคอยนะคะก็คือพวงน้องฮิโรโนะเขาใหม่มาแล้วทุกคนน้องน่ารักมากๆขนนุ่มฟูมากๆละมุนละไมมากๆน้องก็น่ารักมากๆและฉันจะพูดกับว่าน่ารักอีกกี่รอบก็ได้เพราะว่าน้องน่ารักมากจริงๆหน้าตาน้องน่ารักบ้องแบวมากเลยโดยเฉพาะตัวนี้สีเทาน่ารักสุดๆเลยส่วนตัวคิดว่าน้องขนาดกำลังดีเลยนะคะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กห้อยกระเป๋าใบเล็กก็กำลังดี